มีใครเป็นเหมือนเราไหมคะคำถามแรกที่แวบขึ้นมาในหัวตอนแพลนทริปก็คือเราจะเดินทางจากสนามบินไปตัวเมืองยังไงบางที่ง่ายหน่อยก็มีรถไฟฟ้าบางที่ต้องนั่งแท็กซี่อย่างเดียวคลิปนี้เราจะมาบอกวิธีการเข้าเมืองฟุกุโอกะกันค่ะวิธีการเดินทางเข้าฟุกุโอกะเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน3วิธีหลักๆก็คือการนั่งรถบัสการนั่งรถไฟใต้ดินและการนั่งแท็กซี่ซึ่งในคลิปนี้เราจะมารีวิวการเข้าเมืองด้วยรถไฟใต้ดินแต่ยังไม่จบค่ะมีแต่คนพูดถึงการเดินทางเข้าเมืองแล้วตอนกลับล่ะเนื่องจากเที่ยวบินขากลับของเราเนี่ยเป็นไฟล์เช้าเราเลยได้ลองเปิดประสบการณ์นั่งแท็กซี่ที่ญี่ปุ่นเพื่อไปสนามบินจากตัวเมืองฟุกุโอกะกันด้วยใครกำลังมีปัญหาเรื่องการเดินทางอยู่มาดูคลิปนี้กันเลยค่ะขั้นแรกนะคะเราเดินออกมาจากทาง Arrival นะคะออกประตูมาปุ๊บเนี่ยเราก็หาป้าย Shuttle Bus เลยค่ะเดินตามป้าย Shuttle Bus มานะคะเขาก็จะออกมาส่งเราตรงนี้นี่คือแถวขึ้นรถบัสค่ะแถวยาวมากเนื่องจากว่าสนามบินของฟุกุโอกะนะคะเวลาเราบินมาแบบไฟล์ต่างประเทศเนี่ยเราจะมาลงที่เทอร์มินอลของแบบระหว่างประเทศนะคะซึ่งรถไฟฟ้าใต้ดินของเขาจะอยู่ที่เทอร์มินอลในประเทศนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาขึ้นชัตเตอร์บัสเพื่อไปอีกเทอร์มินอลนึงค่ะหลังจากที่ลงรถชัตเตอร์บัสมาแล้วนะคะไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะมองมาเราก็จะเจอกับสถานีแล้วค่ะรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะหรือว่า Subway Station นะคะแล้วก็เดินมาทางนี้แล้วก็ไปเลยค่ะลงบันไดเลื่อนมานะคะเราก็จะเจอกับสถานีรถไฟใต้ดินเลยค่ะใครที่อยากจะซื้อตั๋วเที่ยวเดียวนะคะเป็นทิกเก็ตนะคะ one way ก็สามารถซื้อได้ที่ตู้ด้านหน้านี้เลยนะคะลงมาเราก็เจอเลยแล้วก็ซื้อตั๋วแล้วก็หยอดตั๋วผ่านไปแต่อย่างสำหรับเรานะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวที่ฟุกุโอกะด้วยโดยการใช้ซับเวย์แล้วก็ไปดาไซฟุด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกที่จะซื้อฟุกุโอกะ Tourist City Pass เป็นแบบ one day ticket แบบนี้นะคะซึ่งตอนแรกอ่านมาเหมือนกับแบบเขาจะให้แบบซื้อที่จุดจำหน่ายตั๋วสักอย่างหนึ่งแต่ว่าพอมาถึงตรงนี้เรายังไม่ได้แบบไปแวะที่จุดจำหน่ายตั๋วอะไรเลยเราก็เลยมาถามเขาก็บอกว่าให้เราซื้อออนไลน์ผ่านในแอปได้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นแอปไว้ให้นะคะว่าชื่ออะไรก็คือจะเป็นแอปที่แบบบอกสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินของฟุกุโอกะทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ถ้าเราซื้อพาสอันเนี้ยเราก็แค่กดสมัครคือพาสเนี้ยจะซื้อได้เฉพาะนักท่องเที่ยวที่แบบต่างชาติเท่านั้นนะคะคือคนญี่ปุ่นเขาจะซื้อไม่ได้ถ้าเราซื้อเสร็จแล้วในแอปเนี่ยนะคะเราก็แค่กด activate นะคะกดอะไรต่างๆตามขั้นตอนแล้วตอนที่เราจะเดินผ่านเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเดินผ่านตู้ธรรมดาที่ต้องหยอดบัตรนะคะเราก็แค่โชว์หน้านี้ให้กับเจ้าหน้าที่เขาดูแล้วเราก็จะผ่านไปได้เลยค่ะไปถ้าเราพร้อมแล้วเราออกเดินทางกันค่ะนั่งรถไฟฟ้ามานะคะ2สถานีแล้วก็จะถึงสถานีฮากาตะค่ะถ้าใครพักแถวฮากาตะนะคะก็สะดวกเลยก็ลงสถานีนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่โรงแรมไปเก็บกระเป๋ากันก่อนค่ะก็มาถึงจุดหมายปลายทางกันแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะมาลงกันที่สถานีฮากาตะค่ะสถานีนี้นะคะก็เหมือนกับเป็นศูนย์รวมของทุกอย่างเลยค่ะในเมืองฟุกุโอกะนะคะเป็นสถานีหลักนะคะที่เวลาใครจะไปไหนอย่างเช่นไปเมืองข้างเคียงนะคะหรือว่าเดินทางจากสนามบินมาทุกคนก็มักจะมาลงที่สถานีนี้ค่ะエアポートインターナショナルターミナルはいโอ้คนขับแท็กซี่สุภาพมากสุภาพมากโค้งแล้วโค้งอีกโค้งหลายรอบมากประสบการณ์นั่งแท็กซี่ครั้งแรกที่ญี่ปุ่นนะคะอันนี้นะคะเอาใหม่สวัสดีค่ะขอสวัสดีก่อนยังไม่ได้เปิดคลิปเลยเนาะสวัสดีค่ะวันนี้เป็นเช้าวันที่5แล้วนะคะที่เราอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็จะเป็นวันสุดท้ายที่
ที่เราจะต้องกลับกรุงเทพกันแล้วค่ะเราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมค่อนข้างช้าเพราะว่าไฟลท์เราก็คือช่วงประมาณ 10 โมงค่ะวันนี้เราจะกลับกับสายการบินไทยเวียดเจ็ตนะคะการมาเที่ยวทริปฟุกุโอกะครั้งนี้นะคะเราเดินทางมากับไทยเวียดเจ็ตค่ะสะดวกสบายมากๆเลยเพราะว่าเขาเปิดเส้นทางนะคะบินตรงจากสุวรรณภูมิมาถึงที่ฟุกุโอกะใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณ5ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะนั่งเพลินๆหลับสบายแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะมาเที่ยวญี่ปุ่นได้ง่ายๆเลยค่ะค่ะกลับจากโรงแรมไปที่สนามบินนะคะเราเลือกใช้วิธีการนั่งแท็กซี่ค่ะเพราะว่าเราอ่านรีวิวมานะคะก็คือเนื่องจากว่าไฟลท์มันค่อนข้างเช้าและอย่างที่เรารีวิวการเดินทางเข้าเมืองฟุกุโอกะไปนะคะว่า International Terminal เนี่ยคือเขาไม่ได้มีรถไฟใต้ดินไปถึงเราจะต้องนั่งบัสที่เป็นชัตเตอร์บัสภายในสนามบินก่อนแล้วก็ค่อยมาต่อรถไฟอีกทีหนึ่งซึ่งเราคิดว่าไฟลท์เราเช้ามากการเดินทางด้วยวิธีนั้นมันอาจจะแบบช้าเกินไปเดี๋ยวจะไปไม่ทันนะคะก็เลยคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือนั่งแท็กซี่ไปซึ่งไม่ต้องตกใจไปค่ะหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยการนั่งแท็กซี่ที่ญี่ปุ่นคือมันแพงมากแต่ตัวเมืองฟุกุโอกะเนี่ยสนามบินอยู่ใกล้ตัวเมืองมากๆประมาณ5นาทีเท่านั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นค่าแท็กซี่เนี่ยมันก็จะไม่ได้แบบแพงโอเวอร์มากขนาดนั้นตีเป็นเงินไทยอาจจะประมาณ 400-500 บาทอันนี้คือเท่าที่อ่านรีวิวมานะคะเดี๋ยววันนี้เรามาลองนั่งให้ดูละเดี๋ยวจะมาดูว่าราคาค่าแท็กซี่จากตัวเมืองฟุกุโอกะเนี่ยไปที่สนามบินเนี่ยจะราคาตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ค่ะลงจากรถแท็กซี่เรียบร้อยค่ะตอนนี้เรามาถึงสนามบินแล้วนะคะข้อควรรู้นะสำหรับคนที่อยากนั่งแท็กซี่นะคะเวลาเราเรียกแท็กซี่เรายืนริมทางถนนใช่ไหมคะให้ที่แบบตรงส่วนที่ไม่มีรั้วกั้นนะแล้วเราก็แค่ยกมือแบบนี้ค่ะแค่นี้เลยนะไม่ต้องโบกนะยกแค่นี้เลยเขาจะจอดรับเราเลยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของแบบสถานีใหญ่ๆหรืออะไรเงี้ยบางที่ค่ะอาจจะต้องไปเรียกตรงจุดเรียกแท็กซี่นะคะไม่ใช่เสมอไปที่จะเรียกได้ตามริมถนนนะถ้าเรามีของสัมภาระมาแบบนี้เราแค่วางไว้ตรงริมฟุตบาทเลยนะคะคนขับรถเขาจะเดินลงมาแล้วเขาก็จะแบบไม่ต้องทำอะไรเลยให้เราอยู่เฉยๆเดี๋ยวเขาจะเปิดฝากระโปรงหลังแล้วเขาก็จะเอากระเป๋าขึ้นไปใส่ไว้ให้เองประตูผู้โดยสารเราไม่ต้องไปเปิดหรือไม่ต้องไปแตะเลยนะคะวางกระเป๋าแล้วก็เดินขึ้นไปนั่งบนรถได้เลยบริการดีงามพอมาถึงสนามบินปุ๊บนะเขาก็จะกดหยุดมิเตอร์ค่ะอย่างเมื่อกี้นะคะค่าโดยสารของเราคือ 1,590 เยนก็ประมาณ411 บาทประมาณนี้ค่ะก็ถือว่าไม่ได้แบบราคาแพงสูงเวอร์อะไรขนาดนั้นนั่งมาประมาณ 5-10 นาทีแล้วแต่ว่ารถติดหรือไม่ติดแค่ไหนก็คือจ่ายเงินเสร็จบนรถเขาก็จะให้ใบเสร็จมานะคะแล้วเราก็แค่ลงจากรถค่ะเขาก็จะเปิดประตูให้เราแบบอัตโนมัติเปิดประตูปุ๊บเราลงมาปุ๊บเราก็ยืนรอเฉยๆสวยๆเขาก็จะมาเปิดฝากระโปรงหลังแล้วก็เอากระเป๋าลงมาวางไว้ให้เราเรียบร้อยเท่านี้เองค่ะง่ายๆรีวิวการขึ้นแท็กซี่ที่ญี่ปุ่นค่ะวิธีการจ่ายเงินนะคะในแท็กซี่เนี่ยนอกจากจะจ่ายเป็นเงินสดแล้วนะคะเขายังรับบัตรเครดิตทั้งวีซ่ามาสเตอร์การ์ดหลากหลายยี่ห้อมาถ้าสมมติว่าใครไม่มีเงินสดหรือเงินสดไม่พอหรือหมดพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือสะดวกมากๆเลยไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะกับการขึ้นแท็กซี่ที่ญี่ปุ่นเรากลับกับสายการบินไทยเวียดเจ็ตนะคะ VZ811 ค่ะออกตอน 10 โมงมาดูที่บอร์ดได้นะคะเขาจะบอกว่าให้เราไปเช็คอินแล้วก็ดรอปกระเป๋าที่เคาน์เตอร์ไหนอย่างในบอร์ดนี้ก็บอกว่าให้เราไปที่เคาน์เตอร์ E ค่ะอยู่นี่เองเคาน์เตอร์ E เข้าให้ถูกนะเขาจะมีบอกด้วยนะคะว่า E เนี่ยเป็นแบบ no bag หรือว่าเป็นแบบ economy หรือว่าเป็นแบบ VIPเช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะผ่านตม.ค่ะตรวจเอกสารอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เข้ามาด้านในก็จะเจอกับ Duty Free Shop นะคะสนามบินที่นี่ Duty Free ก็เล็กๆไม่ได้ใหญ่อะไรมากแต่ก็มีของขายเยอะอยู่เหมือนกันไม่ได้ถือว่าแบบน้อยเลยเดี๋ยวเราใกล้ได้เวลาบอร์ดดิ้งแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปที่เกตกันเลยจะต้องกลับไทยแล้วได้เวลาเรียกบอร์ดดิ้งแล้วค่ะขึ้นเครื่องแล้วนะคะทุกคนก็
คลิปฟุกุโอกะนี้นะคะก็เป็นการพาเที่ยวแบบจัดเต็มในฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเป็นทริปแรกของญี่ปุ่นนะคะในช่วง3 ปีที่ผ่านมานะคะได้กลับมาอีกครั้งก็ยังรู้สึกดีเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วก็คาดว่าญี่ปุ่นคงจะได้เจอกันอีกบ่อยๆเรื่อยๆเร็วๆนี้นะคะถ้าใครอยากติดตามการเดินทางของเราอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเที่ยวเจอร์นี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ